ถ้าคุณกำลังจะขึ้นเครื่องบินอย่าเลือกที่นั่งแบบสุ่มเด็ดขาดหลายคนคิดว่าที่นั่งริมหน้าต่างดีที่สุดแต่หากเกิดปัญหาขึ้นที่นั่งนี้อาจได้รับผลกระทบก่อนส่วนบางคนเลือกที่นั่งริมทางเดินแต่บริเวณนั้นรถเข็นมักชนขาบ่อยๆขณะที่นั่งตรงกลางคุณต้องนั่งขั้นกลางระหว่างคนแปลกหน้า2คนตลอดเที่ยวบินก่อนอื่นถ้าหากคุณไม่อยากโดนไวรัสเข้าเครื่องมือถือของคุณฝากกดไลค์และคอมเมนต์ว่าคุณเห็นคลิปนี้ตอนกี่โมงและกดติดตามช่องผมไว้ด้วยแล้วที่นั่งไหนดีที่สุดเดี๋ยวผมจะบอกให้หากคุณต้องการความสะดวกสบายที่นั่งด้านหน้าของเครื่องบินถือเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแต่คุณอาจต้องจ่ายเงินเพิ่มหากไม่อยากเสียเงินให้เลือกที่นั่งใกล้ทางออกฉุกเฉินเพราะเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินคุณจะสามารถออกจากเครื่องบินได้เร็วกว่า